สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับ PC Gallery ครับวันนี้เราจะมารีวิว Mainboard Workstation Chipset C422 จากแบรนด์ ASRock กันครับ Mainboard รุ่นนี้มีชื่อว่า C422WS IPMI เป็น Mainboard Single Socket LGA 2066นะครับเป็นขนาด ATX แล้วก็ CPU เนี่ยจะ support เป็นรุ่น Intel Xeon W2001 ที่เป็นรหัส Skylake แล้วก็ W2002 ที่เป็นรหัส Cascade Lake นะครับมีสล็อตแรมมาให้ทั้งหมด8สล็อตรองรับแรมแบบ ECC RDIMM สูงสุดที่256 กิกแล้วก็แรมแบบ ECC LRDIMM สูงสุดที่512 กิกรองรับทั้ง Dual Channel แล้วก็ Quad Channel เลยนะครับความจุที่ใส่ได้ต่อสล็อตเนี่ยก็จะอยู่ที่4 8 16 32และสำหรับ LRDIMM เนี่ยจะรองรับ64 กิกด้วยนะครับรองรับความถี่แรมตั้งแต่1600 1866 2133 2004 และ 2666 MHz ครับตัว Layout การจัดวางของแรมเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้ไม่วางขวางทางลมนะครับเวลาเราใส่เข้าไปกับเคสแลกเนี่ยตัวซอสแรมเนี่ยก็จะช่วยให้ความร้อนเนี่ยระบายออกไปได้ดีนั่นเองครับสล็อต PCIe ให้มาทั้งหมด6สล็อตเป็น PCIe 3.0 นะครับทั้งหมด6สล็อตเนี่ยเป็น 16x 3 สล็อตแล้วก็ 8x 3 สล็อตครับซึ่งสล็อต 16x ที่ให้มาบนบอร์ดเนี่ยวิ่งเต็ม 16x ทั้ง3สล็อตเลยทำให้เป็นบอร์ดรุ่นนี้เนี่ยรองรับการ์ดจอได้สูงสุดถึง3ตัวครับแต่ว่าเราจะต้องไม่ติดตั้งการ์ดใดๆที่สล็อต 8x นะครับเพราะว่าหากติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็จะถูกแชร์กันกับ 16x นั่นเองส่วนตัวสล็อต 8x จำนวน3สล็อตที่ให้มาเนี่ยเป็นแบบปลายเปิดนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะใส่การ์ดที่มีขนาด 16x ก็สามารถใส่ได้ครับถัดมาที่ SATA port บอร์ดนี้ให้มา10พอร์ตนะครับโดยจะแบ่งเป็น SATA 8 พอร์ตแล้วก็ M SATA อีก2พอร์ตซึ่งก็จะรองรับ RAID on board เป็น RAID Level 0 1 5 แล้วก็10พร้อมพอร์ต SGPIO ที่จะช่วยเราในเรื่องของการแสดงตำแหน่งของ driveเวลาเราเอาไปใส่กับเครื่องที่เป็น hot swap ก็จะแสดงออกมาเป็นไฟกระพริบเวลาเรา activate นะครับรวมถึงพอร์ต M.2 NVMe ก็จะให้มาด้วย1พอร์ตรองรับ M.2 SATA ได้ด้วยแล้วก็ยังทำเรท 0150 ให้กับ M.2 ที่เป็น NVMe ได้เหมือนกันครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องติดตั้งการ์ด M.2 PCIe แล้วก็ตัว Upgrade Key เข้าไปด้วยนะครับข้อสังเกตเลยเนี่ยสล็อต M.2 ก็จะถูกแชร์กับ SATA พอร์ตที่ 7 นะครับเราก็จะต้องเลือกติดตั้งอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นบอร์ดรุ่นนี้เป็น Chipset ASpeed รุ่น AST 2005 สำหรับใช้งานแสดงผลในส่วนของ VGA on board แล้วก็มี Debug Code มาให้ด้วย Fan Header เนี่ยมีให้ทั้งหมด6ตำแหน่งสามารถดูรอบได้แล้วก็ปรับรอบพัดลมได้จากตัว BIOS ด้วยนะครับตัว Power Connector ที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยจะเป็นแบบ24 พิน 1 หัวแล้ว8พิน 2 หัวครับตอนเลือก power เนี่ยก็แนะนำว่าให้เช็คก่อนนะครับว่า power ที่เราใช้เนี่ยมี8พินที่เป็น CPU connector มาให้ทั้งหมด2หัวหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยเมนบอร์ดเราก็จะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับถัดมาในส่วนของด้านหลังบอร์ดกันบ้างก็จะมีพอร์ต PS2 สำหรับต่อเมาส์และคีย์บอร์ดรุ่นเก่ามาให้ครับมี USB 3.0 4 พอร์ต USB 3.1 ที่เป็น Type A 1 พอร์ตType C 1 พอร์ตรวมทั้งหมด 6 พอร์ตครับมีพอร์ต Audio มาให้ที่ใช้ตัวแปลงสัญญาณ Realtek รุ่น ALC 892 จะรองรับระบบเสียงแบบ 7.1 ด้วยนะครับมีพอร์ต IPMI มาให้ไว้สำหรับการที่เราจะรีโมทเข้ามาใช้งานหรือรีโมทเข้ามาควบคุมเครื่องแล้วก็ LAN 1 Gigabit มีมาให้2พอร์ตที่ใช้ชิปเซต Intel i350 สามารถทำ NIC Teaming ได้หรือว่ารวม LAN บน Windows Server ได้ครับมี UID button ไว้อีก1พอร์ตครับทางด้านระบบปฏิบัติการเนี่ยเมนบอร์ดรุ่นนี้สามารถติดตั้ง Windows 10 ได้ติดตั้ง Windows 10 Pro ได้ติดตั้ง Windows Server 2008 Windows Server 2012 2012 R2 แล้วก็ Windows Server 2016 ครับหรือถ้าฝั่ง Linux เนี่ยก็จะสามารถลง Red Hat Enterprise 64 บิต SUSE Enterprise 64 บิต Ubuntu 64 บิตหรือถ้าใครอยากลง VMware Workstation ก็สามารถลงได้เหมือนกันนะครับเมนบอร์ดนี้เหมาะที่จะติดตั้งลงบนเคสแร็กขนาด 2U ขึ้นไปหรือเคส Tower ครับหรือถ้าใครอยากจะใส่แร็ก 1U จริงๆก็ต้องระวังเรื่องของ Audio Port ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะสูงเกินตัวเคสทำให้เวลาเราปิดฝาไปเนี่ยแล้วตัว Audio Port เนี่ยมันสูงเกินทำให้ปิดฝาไม่ได้ก็แนะนำเป็น 2U ขึ้นไปจะดีกว่าครับแต่สำหรับใครที่อยากจะใส่กับแร็ก 1U จริงๆเนี่ยทางร้านเราก็มีเคสรุ่นแนะนำที่สามารถใช้ร่วมกับบอร์ดนี้ได้อยู่ด้วยนะครับเป็นรุ่นนี้เลย TGC H1 400ซึ่งเราก็ได้ทดลองใส่แล้วก็พบว่าเคสรุ่นนี้เนี่ย
ใส่แล้วปิดฝาได้ไม่ติด Audio Port ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Mainboard Workstation ASRock Rack C422WS IPMI ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้เลยครับส่วนใครที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ